สวัสดีครับผมตู่ดวันนะผมวันนี้ผมพาทุกคนรู้จักกับสุดยอดอาวุธของจอห์นวิกนะครับผมในเวอร์ชั่นของปืน Airsoft Gun นะผมหรือว่าปืน BB Gun ของเรานั่นเองนะผมตัวนี้เป็นงานของค่าย ENC ในรหัส855นะผม ENC เนี่ยถอดแบบปืนนะผมของจอห์นวิกภาค2นะผมปืน AR-15 นะผมที่แต่งโดยสำนักทารานแท็กติคอลนะผมมาในเวอร์ชั่นของ Airsoft Gun นะครับผมก็จะเป็นตัวบอดี้ที่เป็น upper เหลี่ยมนะครับผมมีการสกรีนในส่วนของลายมาร์กิ้งเข้าไปในบอดี้ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผมตัวชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าที่ปั๊มตัว BMC มาค่อนข้างชัดเจนนะครับผมพันท้าย SL MOE สไตล์ดีไซน์ของ MacPo นะครับผมตัวกริปนะครับผมตัวแมกกาซีนนะครับผมรวมถึงตัวแฟลชไฮเดอร์ปลอกลดแสงที่เป็นของตัว 223 หรือว่ากระสุน 5.56 ทุกอย่างเนี่ยจำลองมาให้มันอยู่ในเวอร์ชั่นของ BB Gun นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยและลงตัวเลยทีเดียวนะครับของ ENC เนี่ยเขาทำออกมามี2รหัสก็คือ ENC 855 จะเป็นตัวชุดหน้า13นิ้วนะผมก็จะเป็นตัวเดียวกับที่จอห์นวิกใช้นะครับแล้วก็เป็นสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบยาวแต่ว่าชอบดีไซน์แบบเดียวกันนะนี่ ENC เขาก็ย่อชุดหน้าลงมาหน่อยนึงเหลืออยู่ที่10นิ้วนะครับเราก็จะเรียกว่า ENC 854นะผมเป็นตัวหน้าสั้นนะที่เห็นบอร์ดแม็กตรงเนี้ยนะครับผมมันเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับในกล่องเขาจะให้มานะเราต้องเอามาใส่เพิ่มนะใส่เพิ่มพอใส่แล้วนี่จะออกมาเป็นแบบนี้ในส่วนของตัวแมกกาซีนนะเป็นแม็กสแตนนะครับผมเป็นแม็กสแตนไม่มีเสียงกระสุนนะต้องใช้ในส่วนของตัวเนี่ยนะครับผมเป็นสปีดโหลดเดอร์โหลดเข้าไปนะที่ตัวบอร์ดแม็กนะครับบอร์ดแม็กที่เป็นทารานเทคนิคอลตัวนี้นะผมเป็นงาน CNC นะเนียบมากนะครับเป็นอลูมิเนียม CNC วัสดุเบาแล้วก็จะมีมาร์กิ้งของโลโก้ทารานเทคนิคอลอินโนเวชั่นอยู่ด้านข้างซ้ายและขวานะตัวหมุดข้างหน้าตรงนี้เวลาใส่นะครับเวลาใส่นะครับผมเราจะต้องทำการคลายสกรูตรงนี้ก่อนแล้วก็ถอดนะครับแผ่นปิดตัวเดิมออกแล้วก็สไลด์ตัวนี้ปิดเข้ามานะแล้วก็ตัวนี้จะขันเข้ามาล็อกอยู่ด้านหลังลักษณะแบบนี้นะครับนะโอเคผมลองโหลดกระสุนแล้วนะผมแบตเตอรี่ใส่ในส่วนของแกนพานท้ายด้านหลังนะแกนพานท้ายด้านหลังตัวนี้ผมติดตั้งในส่วนของสโคปนะเป็นสโคปยิงไวสโคปยิงไวนี่ขาปลดเร็วนะแมกกาซีนใส่บอร์ดแม็กให้เรียบร้อยนะตั้งสโคปยิงไวขาปลดไวแล้วก็กิบหน้าคีย์มอด FMA ตัวนี้นะผมให้บอกเลยว่ามันดูคล้ายแทบจะเหมือนแล้วแหละนะครับค่อนข้างที่จะสมจริงศูนย์หลังต้องถอดออกนะครับผมเพื่อให้ใส่ในส่วนของขาสโคปได้นะเกียร์บ็อกของ ENC เป็นเกียร์บ็อกเวอร์ชัน2ล่าสุด2019นะครับผมสำหรับปืนรุ่นนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะเอาดูความเร็วกันหน่อยดีกว่าว่าปืนENC John Wick นะครับผมความแรงกระสุนวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนี่เลยนะครับผม422นะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วนะครับผมของปืน ENC ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณ420ฟุตต่อวินาทีนะครับผมอัตรายิงต่อเนื่องก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมไม่ต้องปัดลานเพราะว่าเป็นแมกกาซีนสแตนเราจะต้องทำการโหลดโดยใช้ตัวสปีดโหลดเดอร์นะครับผมในการโหลดกระสุนนะครับผมลองออโต้โหมดนะครับโอเคนะครับผมยิงลื่นตามสไตล์ปืน ENC ความลงตัวของปืนมันอยู่ที่ดีไซน์ทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของSL พันท้ายตัวนี้ที่เป็นดีไซน์ของMacPo ในส่วนของกริปที่มีกันลื่นนะครับผมแล้วก็ PMax สไตล์ตัวนี้รวมถึงตัวกิบหน้านะครับผมแล้วก็รับกับตัวชุดหน้าที่เป็นคีย์มอดนะร่วมกับตัวสโคปยิงไวเพราะว่าเน้นในเรื่องของความชอบไวนะครับผมโอเคนี่กระสุนหมดละนะครับสำหรับปืน ENC ในกล่องนะครับผมในกล่องของรุ่น854แล้วก็855นะผมก็จะมาในกล่องสีดำให้ในกล่อง
ไม่มีอะไรนอกจากตัวปืนและแมกกาซีนนะผมแต่ละกล่องก็จะมีในส่วนของตัวบอกแม็กมาให้1ตัวแล้วก็จะมีในส่วนของ instruction manual วิธีการใช้งานนะครับผมรวมถึงโฆษณานะครับผมก็คือใบแคตตาล็อกนะครับผมของปืนรุ่นต่างๆของ airsoftec.com เขานะครับผมสำหรับปืน AEG นะครับผมตัวนี้นะครับปืนระบบไฟฟ้า Airsoft กันที่ถอดแบบในส่วนของปืนจอห์นวิก 2 มานะครับผมว่าด้วยราคาแล้วก็ความลงตัวแมททีเรียลรวมถึงสมรรถนะการยิงของค่ายนี้เขาอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมว่ารุ่นนี้คุ้มค่าน่าเก็บสะสมอย่างมากเลยนะสำหรับแฟนๆจอห์นวิกนะครับผมไม่น่าพลาดเลยนะครับผม M4 หรือ AR-15 จอห์นวิกนะครับผมโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากให้รู้จักว่าตอนนี้ ENC เขาทำตัวปืนรุ่นนี้ออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมตัวเดอะวันขอบคุณที่ติดตามชมผมครับ